แล้วก็การกู้เนี่ยคนจะต้องใช้หนี้เนี่ยไม่ว่าจะกู้ในระบบนอกระบบเนี่ยก็คือรัฐบาลถัดไปก็คือพี่น้องประชาชนต้องรับภาระเหมือนเรื่องกู้และใช้หนี้ IMF นะอันนี้เติมให้นะคือประเด็นเรื่องกู้และใช้หนี้ IMF คนที่กู้เนี่ยคือรัฐบาลพลเอกชวลิตนี่ครับพลเอกชวลิตเป็นนายกตอนนั้นเนี่ยกู้แล้วหลังจากนั้นเซ็นอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วคนที่ต้องใช้หนี้ก็คือรัฐบาลคุณชวนใช้หนี้นะแล้วก็ถูกด่าด้วยเพราะต้องให้ยาขมต้องประหยัดตามเงื่อนไขที่มัดไว้แล้วมันเป็นเงื่อนไขเงินกู้คุณยายแล้วหลังจากนั้นเปลี่ยนรัฐบาลไงมาเป็นรัฐบาลคุณทักษิณคุณทักษิณก็ใช้หนี้นะแล้วก็ได้หน้าเพราะสุดท้ายใช้หนี้ได้ก่อนกำหนดเดิมนะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีนโยบายประชานิยมนะแต่ทีนี้ทำไมใช้หนี้ได้ก่อนกำหนดนะถ้าไปดูถัดไปนะ LOI 1ก็คือการเป็นลงนามเนี่ยในรัฐบาลชวลิตเนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่านะตกลงกู้ 14,200 ล้านเหรียญแล้วกำหนดรับเงินกู้3 เดือนต่องวดแล้วกำหนดใช้หนี้ก็คือถัดไป3 ปีเช่นเงินก้อนแรกรับ14 สิงหา 40ก็ต้องใช้หนี้14 สิงหา 43ก้อน2รับ14 พย 40ก็ต้องใช้หนี้14 พย 43นึกออกไหมเขาไม่ได้หมายความว่าเรากู้ไปจนสุดแล้วก็ใช้หนี้เทียมไม่ใช่กู้ก้อนนี้3 เดือนใช้หนี้แล้วตอนแรกเนี่ยตกลงกันไว้ 14,000 ล้านเหรียญสหรัฐในยุคพลเอกชวลิตปรากฏว่าถัดมายุครัฐบาลชวนนะยุครัฐบาลชวนก็มียาขมรักษาโรคก็คือรัดเข็มขัดตามเงื่อนไขแล้วก็บริหารจนสุดท้ายคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้นี่ต้องกู้ตามจำนวนที่ตกลงตั้งแต่แรก14,000 กว่าก็เลยเลิกกู้ก่อนกำหนด1 ปีกลางปี 43นะก็จะต้องใช้หนี้หมดกลางปี 46เห็นไหมเงินกู้งวดสุดท้ายกลางปี 44ก็จะใช้หนี้หมดกลางปี 47เมื่อเลิกกู้ก่อนกำหนด1 ปีกำหนดการใช้หนี้มันก็ต้องจบเร็วกว่ากำหนด1 ปีพอมาถึงรัฐบาลทักษิณก็เข้ามาใช้หนี้ IMF นั่นแหละแต่สุดท้ายก็สามารถประกาศได้ว่าปลดหนี้ IMF ก่อนกำหนด31 กรกฎาคม 46มันก็ขยับกลับมา1 ปีพอๆกับที่เลิกกู้ก่อนกำหนด1 ปีที่รัฐบาลชวนทำนี่คือรายละเอียดที่ซ่อนไว้นะเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปหาเสียงก็พูดกันแต่ว่าทักษิณเป็นวีรบุรุษใช้หนี้ IMF หมดก่อนกำหนดแต่ไม่ได้พูดถึงเลยว่ารัฐบาลชวนเองบริหารจัดการขนาดไหนแล้วเลิกกู้ก่อนกำหนด1 ปีไงกำหนดใช้หนี้มันก็ต้องล่นเร็วกว่ากำหนด1 ปีด้วยมันก็ตกกลางปี 46ตามที่คุณทักษิณประกาศนั่นแหละแต่คนได้หน้าคือทักษิณคุณทักษิณแต่คนที่โดนด่าคือคุณชวนคนที่ลอยตัวคือพลเอกชวลิตนี่คือการเมืองไทยฮะอำมหิตมากคนที่ต้องมารับยาขมต้องมาใช้หนี้ถูกด่าแล้วกลายมาเป็นตราประทับจนถึงปัจจุบันคุณธารินทร์ นิมมานเหมินรัฐมนตรีคลังที่บริหารตอนนั้นถูกโจมตีถูกลุมถล่มแล้วเราก็กำลังจะก่อหนี้เพิ่มแต่ไม่ใช่หนี้ IMF เป็นหนี้เพื่อเอามาแจกตามนโยบายหาเสียง500,000 ล้านแล้ว500,000 ล้านตอนแรกบอกว่าจะออกเป็นพรบตอนแรกบอกจะไม่ต้องกู้เลยแต่ตอนหลังต้องออกเป็นกฎหมายเฉพาะแล้วก็ถูกท้วงว่าถ้าออกออกได้แต่มันเสี่ยงจะผิดกฎหมายนะรับผิดชอบนะแล้วก็มาใหม่ล่าสุดบอก10 เมษายนรู้แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะเอาเงินบางส่วนในงบประมาณ68เพราะไปมีการเพิ่มการขาดดุลงบปี68เพิ่มประมาณสัก180,000 กว่าล้านเป็นทั้งหมดเนี่ย800,000 กว่าล้านขาดดุลพุ่งขึ้น800,000 กว่าล้านคุณคำนูนสิทธิสมานสวเมื่อวานนี้ไม่ได้อภิปรายแต่โพสต์เฟซบุ๊กนะหน้าชากับทางออกใหม่แจกเงิน10,000นี่ไม่ต้องถึงเลิกดี10 เมษายนหรอกก็พอรู้แล้วว่าจะไปทางไหนสวคำนูนเนี่ยได้โพสต์ภาพประกอบ3 ภาพนะหน้าชากับทางออกใหม่แจกเงิน10,000แล้วก็มีภาพกราฟิกนะงบประมาณปี68ของฐานเศรษฐกิจใช่ค่ะ
กรอบวงเงินเดิมแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะเพิ่มขึ้นมา 152,700 ล้านบาทค่ะนี่ประมาณการรายได้เพิ่มเนี่ยคือส่วนที่ขาดดุลนะเพิ่มขึ้นนะแล้วทีนี้สวคำนวณนี่บอกว่างบประมาณปี 68นะงบขาดดุล 865,000 ล้านเพิ่มขึ้นมาจากเดิม 150,000 ล้านคือขาดดุลสุทธิ 860,000เพิ่มมาจากเดิม 150,000 ล้านโดยมีมติให้สำนักงบเนี่ยไปปรับแก้แล้วไอ้ที่เพิ่มขึ้นมา 150,000 ล้านเนี่ยจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมก็คาดการณ์กันว่าไอ้ส่วนนี้แหละที่จะเอาไปโปะในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต500,000 ล้านซึ่งระบุว่าต้องใช้ 500,000 ล้านแต่มันก็ยังไม่พอไงจะเอาจากไหนอีกนะเอาเงินในงบประมาณ 68นะก็มาโปะแล้วก็รวมไปถึงเงินอื่นๆอีกเนี่ยมันก็จะยังขาดอยู่ประมาณสัก 150,000 ล้านถึง 200,000 ล้านจะใช้วิธีไหนมาอันนี้สวคำนวณบอกจะเอามาจากงบกลางนะหรือจะเอามาจากไหนอย่างไรนะอันนี้คือแหล่งที่มาที่กำลังวิเคราะห์กันแต่รัฐบาลวันที่ 10 เมษายนเนี่ยจะแจกแจงจะชัดเลยไหมอันนี้ก็ยังเป็นคำถามอยู่นะหรือว่า 10 เมษายนแล้วเนี่ยก็ยังจะไม่ชัดหรือว่าอาจจะมีการประกาศว่าลดสเกลอีกวงเงินก็จะน้อยลงอีกใช่ไหมคะก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลจะเอายังไงแต่ดูแล้วเดินหน้าแน่นะแม้ว่าจะไม่ได้ตรงปกตามที่ประกาศไว้ทั้งหมดแต่ก็ได้ทำไม่อย่างนั้นจะมีผลเสียทางการเมืองแต่ในมุมของประเทศชาติส่วนรวมอ่ะผลเสียมันได้คุ้มกับผลได้ของนักการเมืองหรือไม่ต้องใช้นี่ไปอีกหลายปีนะฮะสมมติว่านี้ฮะอีกท่านหนึ่งที่อภิปรายในสภานะฮะคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครัฐมนตรีพลังงานคือเมื่อวานนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของราคาพลังงานแล้วว่าทำไมไม่มีการแก้ปัญหาปรับโครงสร้างนะแล้วก็มีเรื่องทุจริตหรือเปล่าเมื่อวานนี้คุณพีรพันธ์เนี่ยอภิปรายยืนยันว่าไม่มีเรื่องทุจริตเชิงนโยบายอย่างแน่นอนนะที่เราต้องดูแลเรื่องค่าไฟสำหรับที่ท่านถามว่าจะหมดแล้วเป็นยังไงต่อสำหรับช่วงต่อไปเนี่ยเราก็ยังคงยืนอยู่ที่4 บาท 18 สตางค์กลุ่มเปราะบางก็คงจะยืนอยู่ที่3 บาท 99เหมือนเดิมส่วนที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของน้ำมันที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนี้นะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็พยายามยืนราคาน้ำมันดีเซลที่30 บาทแต่ว่าในระบบปัจจุบันเนี่ยซึ่งใช้ระบบกองทุนน้ำมันครับซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่เอาเงินไปรักษาระดับราคาน้ำมันผมกำลังให้ทางกระทรวงพลังงานช่วยพิจารณาศึกษาปรับปรุงแก้ไขในส่วนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยทราบต้นทุนนะฮะของผู้ประกอบการผมได้ประกาศกระทรวงพลังงานลงนามวันที่ 8 ที่ผ่านมาวันที่ 15 เนี่ยครับจะเป็นครั้งแรกที่กำหนดให้ผู้ประกอบการค้าน้ำมันเชื้อเพลิงต้องแจ้งต้นทุนให้เราทราบเมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกอภิปรายในทำนองว่าเรามีการทุจริตเชิงนโยบายผมยืนยันว่าไม่มีครับสิ่งที่ท่านพูดทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนรัฐบาลปัจจุบันซึ่งผมเองเคยได้รับข้อมูลแบบนี้แล้วผมก็ตรวจสอบและเท่าที่ผมทราบที่ศาลปกครองก็มีการยกฟ้องกันบ้างแล้วหรือไงผมไม่ทราบเพราะว่าเป็นเรื่องคดีความเราไม่ได้ไปเกี่ยวกับเขาแต่ถ้าท่านมีพยานหลักฐานมีข้อมูลชัดเจนว่าเขาดำเนินการทุกอย่างไปด้วยการที่เรียกว่าเจตนาทุจริตเนี่ยผมก็ไม่ชอบผมคิดว่าถ้าท่านมีท่านยื่นปปชเลยครับมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะมาถกเถียงกันตรงนี้ว่าใครผิดใครถูกชี้แจงจากหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับส่วนเมื่อวานนี้พรรคก้าวไกลคุณสุรเชษฐ์ปวีณวงศ์วุฒิก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ลุกขึ้นอภิปรายเรื่องโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3 สนามบินนะฮะว่าเซ็นสัญญากันตั้งแต่ตุลาปี 62 5 ปีผ่านไปวันนี้ยังนิ่งอยู่รัฐบาลนี้ต้องตัดสินใจต้องมีความกล้าไปต่อหรือพอแค่นี้อันนี้สสก้าวไกลอันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันล่าช้าแล้วจริงๆจริงๆจากกำหนดเดิมค่ะแล้วบอกว่ากลางเดือนพฤษภาเนี่ยนะก็จะต้องชัดเจนแล้วว่าจะไปต่อหรือเปล่าเพราะว่าจะขอ BOI มาแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีออกหนังสือเริ่มทำงานเนี่ยจะออกได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องรถไฟฟ้าความเร็วสูง3 สนามบินแต่พูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยเมื่อวานนี้มีรายงานข่าวจากกรุงเทพมหานครระบุว่ากทมได้ชำระหนี้ค่างานติดตั้งระบบไฟฟ้าและเครื่องกลชำระไปแล้วนะครับสรุปเมื่อวานก็คือช่วงเย็นวันที่2 เมษายนจ่ายแล้วก็คือโอนเงินให้เอกชนแล้ว23,000 ล้านน่ะ
ซึ่งปัญหาเนี้ยเรื้อรังหมักหมมตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังแก้ไม่เสร็จเพราะตอนนั้นไปตั้งลูกตั้งลำว่าเจรจาแลกกับการขยายสัมปทานเพื่อจะไม่ต้องใช้หนี้แต่ตอนนี้กทมชำระไปแล้วอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะงานติดตั้งระบบไฟฟ้าและเครื่องกลสายสีเขียวส่วนต่อขยายแต่ยังเหลือค่าเดินรถค่าเดินรถเนี่ยรวมๆล่าสุดประมาณ 30,000 ล้านอันนี้ยังเหลืออยู่ฮะเพราะคดียังอยู่ที่ศาลปกครองแล้วเมื่อวานนี้ฮะคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญากรรมการ BTS ได้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเงินค่าเดินรถที่ยังอยู่ที่ศาลปกครองเนี่ยมีการฟ้องศาลปกครองครั้งที่1ศาลปกครองกลางตัดสินหรือศาลปกครองสูงสุดซึ่งน่าจะอีกไม่นานแล้วยังมีการฟ้องคดีที่2เพิ่มไปอีกนะแล้วก็เตรียมจะฟ้องอันที่3อีกสรุปจะฟ้อง3ครั้งจากค่าเดินรถนะเพราะมันตามเวลาที่ยาวออกมาไงนะเพราะฉะนั้นรวมๆเนี่ยก็จะเป็นเงินประมาณอีกราวๆ 30,000 กว่าล้านเพราะฉะนั้นถ้าเคลียร์ก็ต้องเคลียร์ค่าเดินรถด้วยแต่ถ้าไม่มีเงินมาเคลียร์ค่าเดินรถสุดท้ายก็ต้องเจรจากับเอกชนต่อสัมปทานหรือจะอย่างไรก็แล้วแต่นะอันนี้คือปมของรถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งเป็นมหากาพย์นะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้ามาตามต่ออีกหลายเรื่องนะช่วงหน้าครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ